ในปี 1919 ก่อนที่การค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนจะสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการโบราณคดี ฮาร์วาร์ด คาร์เตอร์ นักอียิปต์วิทยาผู้มีชื่อเสียงได้ค้นพบมัมมี่ปริศนาร่างหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามมัมมี่บาซิรีความพิเศษของมัมมี่ร่างนี้คือการถูกห่อหุ้มด้วยพาลินินอย่างวิจิตรบรรจงถึงขนาดที่นักวิจัยในยุคนั้นไม่กล้าที่จะแกะผ้าออกโดยเกรงว่าจะสร้างความเสียหายที่ไม่อาจฟื้นคืนได้ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวของมัมมี่ปริศนาอายุ 2,300 ปีที่มีเทคนิคการพันผ้าอันซับซ้อนโดยเฉพาะบริเวณใบหน้าที่สร้างเป็นลวดลายคล้ายฐานพีระมิดซึ่งอาจเป็นมัมมี่เพียงร่างเดียวในโลกที่ใช้เทคนิคนี้ยกระดับการดูแลสมองไปอีกขั้นขอแนะนำโอเมก้า 3 นอร์เวย์อัลตร้าแอสตาแซนทีนรุ่นใหม่ที่ผสานแอสตาแซนทีนสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังกว่าวิตามินอ e ีถึง100เท่าความพิเศษคือแอสตาแซนทีนสามารถซึมเข้าบำรุงสมองได้โดยตรงเพื่อช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสื่อมโดยเฉพาะเริ่มดูแลสมองให้เหนือกว่าวันนี้กับ Clarity ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdultubechannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับณใจกลางหุบเขากษัตริย์ใกล้กับเมืองลักซอร์ประเทศอียิปต์ดินแดนที่เก็บงำความลับของเหล่าฟาโรห์และบุคคลสำคัญแห่งอียิปต์โบราณยังมีปริศนาที่รอคอยการคลี่คลายมานานกว่าศตวรรษนั่นคือมัมมี่ที่รู้จักกันในชื่อบาซิรีหรือในอีกชื่อหนึ่งว่าปาเชรี3 ปีก่อนการค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนที่เปี่ยมด้วยมหาสมบัติการค้นพบมัมมี่บาซิรีโดยฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์กลับถูกโอบล้อมไว้ด้วยความเงียบงันและความลึกลับด้วยลักษณะการห่อหุ้มที่ประณีตอย่างที่ไม่เคยปรากฏในมัมมี่ร่างใดทำให้นักวิจัยไม่กล้าที่จะสัมผัสจนกลายเป็นที่มาของสมญานามที่ว่าผู้ที่ไม่อาจแตะต้องได้ในอียิปต์โบราณผ้าลินินถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำมัมมี่ด้วยคุณสมบัติที่ทนทานและสามารถดูดซับความชื้นได้ดีจึงช่วยรักษาสภาพร่างกายให้คงอยู่ได้นานนับพันปีแต่สำหรับมัมมี่บาซิรีผ้าลินินได้ถูกยกระดับสู่มิติทางศิลปะด้วยลวดลายที่ถูกจัดเรียงบริเวณใบหน้าให้มีลักษณะคล้ายกับโครงสร้างของพีระมิดซึ่งเป็นเทคนิคที่ไม่เคยมีการค้นพบในมัมมี่ร่างอื่นใดมาก่อนโดยทั่วไปแล้วกระบวนการพันมัมมี่อาจใช้ผ้าลินินยาวถึง 4,000 ตารางฟุตและใช้เวลานานถึง2 สัปดาห์ผู้ประกอบพิธีจะเริ่มพันนิ้วมือและนิ้วเท้าทีละนิ้วตามด้วยศีรษะแขนขาและลำตัวก่อนจะผสานผ้าทั้งหมดเข้าด้วยกันโดยใช้เรซินร้อนเพื่อยึดผ้าให้แน่นและป้องกันความชื้นแต่สำหรับมัมมี่บาซิรีเทคนิคกลับเหนือชั้นยิ่งกว่านั้นการจัดเรียงผ้าอย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างลวดลายเรขาคณิตที่ซับซ้อนบ่งชี้ถึงการใช้เวลาที่ยาวนานกว่าปกติและต้องอาศัยทักษะฝีมือขั้นสูงอย่างยิ่งหลายคนอาจตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงต้องมีการเปิดผ้าพันมัมมี่คำตอบคือเพื่อการศึกษาข้อมูลที่อยู่ภายในมัมมี่ที่ได้รับการอนุรักษ์อย่างสมบูรณ์ช่วยให้นักโบราณคดีเข้าใจถึงพิธีกรรมความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณตั้งแต่ขั้นตอนการนำสมองออกทางจมูกไปจนถึงการห่อหุ้มร่างอย่างพิถีพิถันสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนหน้าต่างที่เปิดไปสู่อดีตทว่าความประณีตของมัมมี่ร่างนี้เองที่ทำให้นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเขาต้องเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งและกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไม่มีใครกล้าแกะผ้าพันออกเพราะนี่อาจจะเป็นตัวอย่างเพียงชิ้นเดียวของเทคนิคการทำมัมมี่ลักษณะนี้ด้วยเหตุนี้ตัวตนของมัมมี่บาซิรีจึงยังคงเป็นปริศนามานานนับศตวรรษแต่ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันนักวิจัยสามารถศึกษาตัวตนของเขาได้โดยที่ไม่ต้องแกะผ้าพันที่เปราะบางออกและในที่สุดความลับที่ถูกเก็บงำไว้เนิ่นนานก็กำลังจะถูกเปิดเผยตัวตนของมัมมี่บาซิรียังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายนักโบราณคดีเบาะแสเดียวที่ปรากฏคือจารึกที่เขียนไว้อย่างเร่งรีบบนผนังสุสานซึ่งอาจอ่านได้ว่าบาซิรีหรือเนนูแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันชื่อที่แท้จริงได้อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างการทำ CT สแกนและการเอ็กซเรย์ได้เปิดโอกาสให้นักวิจัยสามารถมองทะลุผ้าพันเข้าไปภายในได้โดยไม่สร้างความเสียหายผลการสแกนได้เปิดเผยว่าร่างที่อยู่ภายในเป็นเพศชายมีความสูง167 เซนติเมตร
และมีชีวิตอยู่ในช่วงราชวงศ์ทอเลมีราวศตวรรษที่2ถึงต้นศตวรรษที่3ก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นยุคที่ศิลปะการทำมัมมี่รุ่งเรืองถึงขีดสุดนอกจากนี้ภายใต้ผ้าพันอันซับซ้อนยังพบปลอกคอที่ประดับไปด้วยลูกปัดหลายแถวและตะขอรูปหัวเหยี่ยวอันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอิทธิพลรวมถึงภาพวาดของผู้ตายขณะนอนบนเตียงโดยมีเทพีไอซิสและเนปทิสขนาบข้างพร้อมด้วยบุตรทั้ง4ของเทพฮอรัสและภาพเทพอนูบิส2ภาพบริเวณเท้าอีกทั้งยังพบรูปแมลงสคารับศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ในผ้าพันเพื่อปกป้องผู้ตายในโลกหลังความตายแม้เทคโนโลยีจะไขปริศนาได้หลายอย่างแต่ข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิคการพันผ้าโดยละเอียดและตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ยังคงรอการค้นพบต่อไปมัมมี่บาซิรีนั้นไม่ใช่ร่างแรกที่ถูกสำรวจด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ก่อนหน้านี้การสแกน CT และเอ็กซเรย์เคยปลดล็อกความลับของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่1ในปี 2021 โดยไม่ต้องแตะต้องผ้าพันมัมมี่เช่นกันซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการศึกษาในอดีตที่นักวิจัยมักต้องแกะผ้าพันออกนำไปสู่ความเสียหายต่อหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในอดีตตั้งแต่ศตวรรษที่ 12-19 ในยุโรปมัมมี่เคยถูกบดเป็นผงเพื่อใช้เป็นยารักษาโรคที่เรียกว่ามัมเมียและในยุควิกตอเรียการจัดงานเลี้ยงแกะมัมมี่ถือเป็นความบันเทิงในหมู่ชนชั้นสูงทัศนคติที่มองมัมมี่เป็นเพียงโบราณวัตถุเริ่มเปลี่ยนไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และโดยเฉพาะหลังการค้นพบสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุนในปี 1922 ที่ทำให้ทั่วโลกตระหนักถึงคุณค่าทางโบราณคดีอย่างแท้จริงนับเป็นโชคดีที่เทคโนโลยีในปัจจุบันช่วยให้เราสามารถศึกษามัมมี่บาซิรีได้อย่างให้ความเคารพและในอนาคตเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้นอาจเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของบุรุษลึกลับผู้นี้ได้ทั้งหมดโดยไม่รบกวนการหลับไหลอันยาวนานของเขาปัจจุบันนักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามไขความลับของมัมมี่บาซิรีต่อไปโดยอาศัยเทคโนโลยีที่ไม่ทำลายวัตถุเพื่อปกป้องความสมบูรณ์ของผ้าพันมัมมี่ลวดลายเรขาคณิตอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งถือเป็นตัวอย่างอันน่าทึ่งของศิลปะการทำมัมมี่ในอียิปต์โบราณตัวตนของชายผู้นี้ที่เรารู้เพียงว่าเป็นเพศชายสูง167เซนติเมตรและน่าจะเป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในสมัยราชวงศ์ทอเลมียังคงเป็นปริศนาสำคัญที่รอการค้นพบเบาะแสเพิ่มเติมในอนาคต